เป็นบ้าอะไรของแกนะไอ้ฝ่ายเอ้ยผมขอโทษนะผมมองไม่เห็นจริงๆแกหันหัวเรามาทางฉันแกเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมเห็นไฟหน้าที่มันส่องมาไหมคือผมขอโทษครับฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆเฮ้ยเวนเอ้ยฉันจะให้แกดูอะไรนะไอ้เกรียนแล้วก็ต้องฟังด้วยฟังเหรอฟังเนี่ยห้ามลืมในสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกไม่มีทางลืมแน่ครับฉันคิดว่าเรามีเวลาไม่มากแล้วไปขึ้นรถฟังให้ดีนะดูเร่งเครื่องแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายไปจอดตรงนู้นแกเห็นรถที่กำลังวิ่งอยู่นั่นไหมแกว่ามันวิ่งเร็วเท่าไหร่ผมไม่รู้สิอาจจะประมาณ 35-40 ไมล์ต่อชั่วโมงอ่ะใช่น่าจะประมาณนั้นตั้งใจดูถนนไว้ไอ้หนูตอนนี้แกเห็นมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาไกลๆนั่นไหมแกว่ามันวิ่งเร็วเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหกตาดูสิวะผมไม่รู้จริงๆมันยากอะถูกต้องแล้วไอ้หนูถูกต้องแล้วมอเตอร์ไซค์มันคันเล็กแล้วก็เร็วกว่ารถยนต์แกเข้าใจใช่ไหมมันเล็กกว่าเร็วกว่าไหนจะระยะห่างอีกแกรู้ไหมว่าฉันหมายถึงอะไรไม่ว่าแกจะเห็นไฟหน้าเดียวหรือว่าไฟหน้าคู่แถวรถแกควรจะระวังแล้วก็รักษาระยะห่างเอาไว้กดง่ายๆไอ้หนูมองหลายๆครั้งก่อนที่แกจะตัดสินใจทำอะไรลงไปเวลาที่มีมอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ๆแกต้องมองหลายๆครั้งมองหลายๆครั้งผมเข้าใจแล้วใช่กลับไปบนถนนไอ้หนูตามมอเตอร์ไซค์นั่นไปเว้นระยะหน่อยสิวะอย่าไปจี้ตูดเขามากแกเห็นไฟท้ายนั่นไหมแกว่ามันใหญ่แค่ไหนมันเล็กมากอ่ะใช่นะสิและเห็นอะไรอีกไฟท้ายเนี่ยมันติดตลอดเวลาแล้วมันก็สว่างขึ้นเมื่อเขากำเบรก แล้วมันมองยากมากตอนเวลากลางวันแกเห็นที่เขาทำไหมเขาจะมาทางนั้นเพื่อทำให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นว่ามีรถสวนมาหรือเปล่าแล้วก็ทำให้รถยนต์สามารถมองเห็นมอเตอร์ไซค์ได้จากจุดบอดด้วยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมแกถึงควรมั่นใจว่าไม่มีรถอยู่ใกล้ๆก่อนที่แกจะเปลี่ยนเลนบางอย่างบอกว่าเรามีเวลาไม่มากแล้วไอ้หนูแกทำดีมากถึงเวลาที่แกจะได้กลับบ้านแล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกหน้าไอ้หมีควายนายบิลไอ้เพื่อนยากรถสวยดีนี่ว่ารถแกไปไหนวะเนี่ยไอ้หมีควายไงบิลไงเพื่อนกำลังสอนเด็กว่าขับรถยังไงเวลาที่มีรถอยู่ใกล้ๆแล้วเจอกันดูนั่นดิเห็นไหมว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันคล่องกว่ารถยนต์เยอะไม่ว่าจะเร่งหรือว่าจะเบรกก็ตามนะเราต้องรีบกลับแล้วมอเตอร์ไซค์ทุกคันจะระวังตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ใกล้รถอะไรก็ตามนะไอ้หนูแกควรจะบีบแตรเล็กน้อยพวกเขาจะได้เพิ่มความระวังขึ้นไม่ว่าใครจะถูกหรือผิดจะมีคนที่เขียนไว้แล้วว่าใครจะซวยผมเข้าใจแล้วสาหัสจริงๆนะแกเนี่ยอาจถึงตายได้ผมเข้าใจแล้วเข้าใจจริงๆนะฮะ เข้าใจครับลุงหมีควาย เรียกฉันแรนดี้ไอ้หนูแรนดี้เหรอเรียกลุงหมีควายดีกว่าคุณชื่อแรนดี้เหรอตั้งแต่ตอนฉันเกิดตั้งแต่ตอนฉันเกิดแกมีชื่อไหมไอ้หนูเอียนครับผมชื่อเอียนแกไม่เป็นไรเอียน เฮ้ยมันยากจริงๆไม่ต้องกลับไปขึ้นรถหรอกลุงหมีควายฉันต้องไปแกต้องกลับไปขึ้นรถแกเดี๋ยวนี้แ
ค่อยู่ตรงนี้เราเปลี่ยนมันได้นะ อย่าทำแบบนั้นไอ้หนูเอียนจำไว้นะมอ มอง งหลายๆครั้งผมรู้แล้วครับ ไม่บราดี้ไม่บราดี้เราทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้แต่ในความผิดพลาดที่เอียนทำนั้นส่งผลกับพวกเขาทั้งคู่และยังจะฆ่าชีวิตผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับเราต้องการความร่วมมือจากคุณทำให้ถนนของเราปลอดภัยและเพื่อผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ ฉันเป็นแม่คนและเป็นนักบิดด้วยฉันฝึกฝนจากสนามซ้อมและพัฒนาทักษะการขับขี่นั่นทำให้ฉันปลอดภัยบนท้องถนนเพื่อไปหาครอบครัวของฉันขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้และดูเพื่อพวกฉันขอให้คุณเป็นส่วนหนึ่งที่พาฉันกลับบ้านอย่างปลอดภัยง่ายพวกไม่ว่าจะ2 ล้อหรือว่า4 ล้อการฝึกฝนคือทุกสิ่งที่จะให้ทักษะกับเราเพื่อให้เราปลอดภัยจากท้องถนนคุณไม่รู้หรอกว่าบนมอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอาจจะเป็นลูกชายหรือว่าลูกสาวภายใต้หมวกกันน็อกหรืออาจจะเป็นพี่ชายน้องสาวเพื่อนพวกเราป๊าป๊าใช่ป้าป๋าเรามีทางเลือกมากมายบนท้องถนนนะครับฉะนั้นฝึกฝนเยอะขับขี่ดีๆและกรุณาดูความผิดพลาดของเรนนี่และเอียนความผิดพลาดของคุณและพวกเราเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดขอบคุณ